สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปิดบัญชีกับทาง WorldFirst นะครับแล้วก็จะได้รู้ถึงวิธีการทำงานของ WorldFirst ว่า WorldFirst เนี่ยใช้งานยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับแรกนะครับอยากให้ทุกคนทราบก่อนว่า WorldFirst เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Ant Group นะครับหรือบริษัทอยู่ในกลุ่มเดียวกับ Alibaba นะครับแต่ WorldFirst เนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินนะครับซึ่ง WorldFirst เขาหน้าที่หลักโดยตรงเขาสามารถที่จะชำระเงินกับซัพพลายเออร์ใน1688ได้นะครับโดยที่ลูกค้าชาวต่างชาติอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยครับสามารถใช้ระบบของ WorldFirst ได้โดยผ่านโซลูชันการชำระเงินเขาเรียกว่า Cross Border Pay นะครับหรือ KJB โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้จะเป็นชาร์ตรวมนะครับแผนผังรวมให้เห็นคร่าวๆก่อนว่าอันดับที่1คุณต้องโอนเงินจากธนาคารของคุณเข้าไปในบัญชีของ World First ซึ่งเป็นบัญชีของคุณเองนะครับหรือคุณอาจจะใช้บริการจากตลาดอย่างเช่น wise.com โอนเงินเข้าไปที่ World First นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคหลังจากที่ World First ของคุณมีเงินในระบบแล้วนะครับคุณก็ต้องทำการเชื่อมต่อระหว่าง World First กับ1688ของคุณเองนะครับเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชัน Cross Border Pay สีเขียวนี้ขึ้นมานะครับหลังจากที่คุณซื้อสินค้าใน1688แล้วให้คุณมาเลือกฟังก์ชัน Cross Border Pay ตรงนี้นะครับระบบก็จะทำการหักเงินใน World First ของคุณเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นซึ่งง่ายมากแล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกมากนะครับอันนี้จะเป็นหน้าเช็คเอาท์นะครับโดยปกติแล้วจะไม่มีโลโก้สีเขียวนี้ขึ้นมาของทุกคนนะครับจะต้องทำการเชื่อมต่อระหว่าง World First กับ1688ก่อนแล้วcross border pay ตรงนี้จะ activate แล้วทำให้คุณสามารถใช้งานได้นะครับคุณเพียงแค่กดตรงนี้แล้วกดปุ่มชำระเงินก็เป็นอันเสร็จสิ้นเงินใน World First ก็จะถูกหักออกโดยอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันนะครับใน World First อันดับแรกนะครับให้ทุกคนกดลิงก์ตรงนี้นะฮะผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเป็นลิงก์สำหรับ World First Register นะครับให้เลือกประเทศนะครับให้เลือกไปที่ประเทศไทยนะครับแล้วกด continue หลังจากนั้นแล้วนะครับให้ทุกคนใส่อีเมลของคุณนะครับแล้วกดปุ่ม send code นะครับหลังจากใส่อีเมลเสร็จให้กด send code ระบบ WorldFirst จะส่งโค้ดไปให้คุณในอีเมล address ที่คุณใส่ไว้นะครับให้ copy โค้ดตรงนี้มาใส่ตรง enter code ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วให้คุณ create password สำหรับล็อกอินเข้าไปใน WorldFirst account ของคุณนะครับและเช็คมาร์กตรงนี้นะครับ accept ยอมรับแล้วกด create account โอเคถัดมาให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับมือถือนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณนะครับแล้วกด send code WorldFirst จะส่งโค้ด6ดิจิตเข้าไปที่ SMS ของคุณในเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้คุณเอาเลข6ตัวนั้นมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วกด confirm โอเคทีนี้เราจะมาถึงหน้าของการลง information ส่วนตัวแล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้ account ของคุณเนี่ย activate โอเคอันดับแรกนะครับทุกคนจะต้องเลือกแค่2 option นี้นะครับก็คือเป็น company หรือ sole proprietor นะครับตรงนี้ในส่วน individual นี่คุณเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่า World First เขาไม่สามารถทำธุรกิจกับบุคคลธรรมดาได้เขาต้องทำธุรกิจกับนิติบุคคลเท่านั้นแต่ตรงนี้ถ้าคุณไม่มีบริษัทไม่เป็นไรใช้ส่วนตัวของคุณได้แต่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ sole property เนี่ยครับแล้วก็กด check mark แล้วกด create account หลังจากนั้นแล้วให้มาเลือกตรงนี้นะครับส่วนตัวตรงนี้แล้วกด select no ถ้าคุณไม่มีบริษัทนะครับโอเคต่อไปกด next First ก็จะถามว่าธุรกิจของคุณที่ทำเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับคุณก็เลือกได้ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณเห็นว่าเกี่ยวข้องกับคุณนะครับกด next ทีนี้ตรงนี้คุณก็มาใส่ชื่อ business ที่คุณต้องการนะครับหรือคุณจะใส่ชื่อจริงก็ได้นะครับหรือชื่อเล่นก็ได้ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับแล้วตรงนี้ให้มาใส่คำว่า no ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเว็บไซต์นะครับหรือถ้าคุณมีคุณก็ใส่ yes แล้วก็ใส่กรอกรายละเอียดเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ของคุณลงไปตรงนี้ส่วนที่อยู่นะครับให้เป็นทุกอย่างต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรง trading address เนี่ยให้ใส่เป็นที่อยู่ของคุณตามจริงนะครับให้ใส่ที่อยู่ตามจริงทั้ง3ช่องนะครับอันนี้เป็นที่อยู่นะครับอันนี้อาจจะเป็นตำบลอำเภออันนี้เป็นจังหวัดแล้วก็ไทยแลนด์ไปแล้วกด next
หลังจากนั้นแล้วนะครับตรงนี้เขาจะ verify บนโทรศัพท์มือถือของคุณละหน้าถัดไปจะเป็น QR code นะครับให้ทุกคนเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมากด next ให้ทุกคนสแกน QR code ของแต่ละคนนะครับลงบนโทรศัพท์ของคุณหลังจากสแกน QR code เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ในโทรศัพท์ของคุณนะครับเป็นลิงก์ให้ทุกคนกดคำว่า go to website นะครับแล้วก็เขาก็จะขึ้น default มาแบบนี้ให้เตรียมบัตรประชาชนเพื่อทำการสแกนบัตรประชาชนนะครับให้กดยอมรับกดเริ่มก่อนแล้วมากดยอมรับนะครับหลังจากกดยอมรับเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องวางหน้าบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาทำการ activate ว่าคุณมีตัวตนจริงนะครับจะต้องถ่ายรูป2ครั้งนะครับด้านหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเขาจะขอเซลฟี่หน้าคุณนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับแล้วกดดำเนินการต่อเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ register ของเขาแล้วนะครับหลังจากนั้นให้คุณกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับหน้าเว็บไซต์เขาจะขึ้นidentity เนี่ยนะครับ successful แล้วจบทีนี้ก็เขาก็จะขึ้นโชว์รายละเอียดมาทั้งหมดนะครับหน้าบัตรหลังบัตรนะครับชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ ID number นะครับทุกคนจะต้องเช็ครายละเอียดตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับก่อนที่จะกด submit นี่เป็นที่อยู่นะครับหลังจากที่เช็ครายละเอียดถูกต้องแล้วทุกอย่างให้กด submit ตรงนี้นะครับสีแดงหลังจาก submit เสร็จแล้วเนี่ย WorldFirst จะใช้เวลาประมาณ2วันนะครับในการที่จะ verify account ของคุณนะครับให้คุณรอประมาณ2วันแล้วเขาจะส่งอีเมลแล้วก็ SMS มาให้คุณนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่า account ของคุณได้ผ่าน verify เรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณรอตรงนี้ประมาณ2วันพอคุณเข้ามาใน account ของคุณเนี่ยล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยสเตตัสของคุณยังเป็น verify account อยู่นะครับคุณยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับยังไม่สามารถที่รับจ่ายเงินอะไรได้ทั้งนั้นนะครับจนกว่าตรงนี้จะเขียนคำว่า verify นะครับซึ่งใช้เวลาประมาณ2วันอันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับทุกครั้งที่ทุกคนล็อกอินจะขึ้นหน้านี้มานะครับให้ใส่สองอย่างนะครับให้ทางเลือกก็คือใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดหรือใส่อีเมลก็ได้นะครับแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดตรงนี้นะครับทุกครั้งที่เราจะล็อกอิน WorldFirst จะส่ง SMS code มาที่โทรศัพท์ของเราเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับเขาจะส่งมาแล้วก็ทุกคนจะต้องใส่กรอกรหัส6หลักนะครับไปในหน้า Account ในหน้ายืนยันตัวตนก่อนที่จะล็อกอินได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นcustomer service ให้ทุกคนสามารถกดปุ่มถ้าเกิดใครมีคำถามข้อสงสัยนะครับหรือติดขัดอะไรเนี่ยติดต่อหาผมได้นะครับหรือทุกคนอยากจะติดต่อกับ customer service ก็ได้ซึ่ง customer service ของ WorldFirst นี่ดีมากนะครับเขาใช้เวลาตอบกลับของคุณเนี่ยไม่เกิน5นาทีนะครับส่วนใหญ่แล้วคุณสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับWorldFirst นะครับเขาจะสามารถตอบคำถามคุณได้เกือบทุกคำถามนะครับแล้วเขาจะช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านโอเคอันนี้เราก็เสร็จสมบูรณ์ในเรื่องของการ register แล้วก็รอเพียงแค่2วันนะครับแล้วเดี๋ยว Account ของคุณก็จะ activate ในวิดีโอถัดไปเดี๋ยวเราจะมา authorize 168 Account นะครับเพื่อให้ทำให้เชื่อมต่อเข้ากับทาง WorldFirst นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ